สวัสดีค่ะคุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะเจอกันในคลิปที่2แล้วกับการถักเสื้อตัวนี้หลังจากที่เราถักคลิปแรกก็ได้งานมาแบบนี้นะคะได้เป็น4 ชิ้นนะคะเราจะมาถักกันต่อเราจะถักเป็นตัวเสื้อนะคะจะได้งานเป็น4 ชิ้นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาถักกันต่อค่ะพอเราถักงานได้4 ชิ้นแบบนี้นะคะเราจะถักต่อคุณป้าจะใช้อีกสีหนึ่งนะคะเพื่อดูการต่อให้เห็นได้ชัดเจนนะคะสำหรับใครจะใช้สีเดียวก็ถักไปได้เลยนะคะเราจะทำการต่อชิ้นงานก่อนนะคะก่อนที่จะถักให้ดูว่าด้านหน้าด้านหลังอยู่ตรงไหนนะงานในเนื้องานของแต่ละคนนะคะอันนี้จะเป็น1 ชิ้นหน้าหลังนะคะอันนี้ก็1 ชิ้นหน้าหลังพอเราจับเนื้องานได้แล้วเราก็ทำการต่อได้เลยค่ะที่เราเหลือปลายไหมไว้เราผูกต่อกันได้เลยนะคะผูกต่อกันตามปกตินะคะเพื่อให้ชิ้นงานเขาติดกันไว้แบบนี้เวลาเราถักไปจะได้ง่ายนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะเราจะผูกไว้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราจะใช้ไหมอีกสีหนึ่งทำการต่อที่เราผูกไว้จะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะคะทีนี้มาดูด้านข้างด้านข้างจะเป็นแบบนี้เราจะถัก1 ห่วงนะคะเพื่อโยงติดกันนะคะก็จะได้ลักษณะนี้ตัดไหมไปก่อนนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านนี้เราจะถักต่อไปเลยนะคะมาดูกันถักห่วงเชื่อมกันนะคะถักโซ่4แล้วก็พัน2 ครั้งจิ้มลงในห่วงเดิมนะคะในโซ่เดิมจะได้งานแบบนี้แล้วมาเชื่อมต่อแต่อีกด้านหนึ่งตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะคะเราจะไม่ตัดได้นะคะด้านเนี้ยถ้าใครใช้สีเดิมไม่ตัดได้เราจะถักไปเลยนะคะแต่ถ้าใครจะต่ออีกสีหนึ่งเราจะต้องตัดได้ตัวนี้ก่อนนะคะตัดไหมตัวนี้ก่อนเสร็จแล้วเราจะมาขึ้นงานตรงนี้เลยนะคะมาดูนะคะเราเริ่มต้นโซ่3พัน1 ครั้งลงที่เดิมจะได้2 หลักจากนั้นโซ่1เสร็จแล้วเราจะโยงข้ามมาเลยนะคะตรงนี้จะเป็นงานแบบนี้ตรงนี้จะเป็นใต้รักแร้นะคะจากนั้นโซ่3ถักเหมือนกันนะคะก็เป็นลายเหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนสีนะคะตรงลายสับปะรดก็จะเป็นโซ่3มีอยู่3 ห่วงแบบนี้
จากนั้นโซ่3โยงมาเลยนะคะคุณป้าจะทำให้ดู1ช่วงลายนะคะพอเราถักตัวนี้แล้วโซ่1อันนี้จะอยู่ในช่วงลายที่2นะคะจะได้งานแบบนี้เราจะถักแบบนี้ไปรอบเลยนะคะทีนี้เราจะถักเป็นวงกลมนะคะพอมาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เราเชื่อมไว้ไม่ให้เขาหลุดจากกันเพื่อที่จะได้ถักมองเห็นได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะคะถักเหมือนเดิมพอเราถักตรงนี้แล้วก็โยงมาตรงนี้เลยนะคะก็จะเหมือนตรงนี้นั่นเองนะคะถักตามนี้พอครบรอบแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะเราก็ถักมารอบแล้วนะคะใกล้จะจบแถวแล้วนี่คือการจบแถวนะคะเราก็จบแถวกับโซ่แรกนี้เลย3โซ่นี่ค่ะโซ่ที่3จากนั้นเราจะเลื่อนห่วงนะคะเราจะเริ่มแถวใหม่แล้วตรงที่เราต่อชิ้นงานนะคะให้เก็บใหม่ให้เรียบร้อยอันนี้คุณป้าเก็บแล้วนะคะเริ่มต้นโซ่3จะได้2หลักแบบนี้โซ่2เราจะถักขึ้นลายตรงนี้เลยนะคะถักลายเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะก็ถักเหมือนตรงที่เราเพิ่มลายตรงนี้มองเห็นชัดไหมคะนี่จะมีอยู่6หลักขั้นด้วยโซ่2แบบนี้นะคะถักเหมือนกันเลยค่ะจากนั้นโซ่3เราถักเหมือนเดิมนะคะตรงลูกสับปะรดแถวนี้โซ่3ลูกสับปะรดของเราก็จะมีอยู่2ห่วงอันนี้เราจะได้1ช่วงลายแล้วนะคะถักตามนี้เลยค่ะเราจะได้งานแบบนี้นะคะ1ช่วงลายอันนี้เราจะถักช่วงตัวไปแล้วนะคะจะได้งานแบบนี้ความกว้างของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตรงคอนี้กว้างไม่เป็นไรนะคะเขาจะออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะทำการเก็บรอบคออีกครั้งหนึ่งนะคะถักไปเลยนะคะให้ได้ลูกสับปะรดลูกนี้ให้เต็มนะคะที่เราถักค้างไว้นะคะถ้าเราอยู่หน้างานเราจะมองเห็นนะคะพอเต็มลูกสับปะรดลูกนี้แล้วเราจะมาเพิ่มลายกันเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะเราก็ถักมาถึงตรงนี้นะคะจะได้งานแบบนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะที่คุณป้าบอกว่าแขนกว้างไม่เป็นไรอย่าเพิ่งตกใจนะคะอันนี้คือที่คุณป้าเก็บไว้ให้ดูข้างหนึ่งนะคะงานเขาจะออกมาแบบนี้ที่เขางอแบบนี้เพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บนะคะพอเก็บแล้วเขาก็จะพอดีกันนะคะตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเห็นไหมคะเขาก็จะกว้างแบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะมาดูตรงนี้งานก็จะเหมือนกันเลยนะคะช่วงลายต้องหันแบบนี้นะคะเราจะได้เห็นลายช่วงลายจะถักเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่พอเราลงตัวเสื้อแล้วเขาก็จะเพิ่มลายขึ้นมาต่างกันก็ตรงที่เราจบแถวนะคะเพราะว่าตอนที่เราถักตอนเริ่มต้นตรงนี้เราถักพลิกกลับไปกลับมานะคะมาดูตรงที่เราขึ้นต้นแถวคุณป้าจะทำให้ดูก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะลักษณะจะเหมือนกันเลย
อันนี้พอเราจบแถวนะคะ อันนี้ก็มาถึงตอนที่คุณป้าบอกนะคะว่าช่วงลายสับปะรดตรงนี้เขาจะครึ่งต่อครึ่งเห็นสีเขียวกับสีม่วงไหมคะก็จะได้1 ลูกแบบนี้นะคะนี้พอเราจะจบแถวเราจะจบแถวแบบนี้เชื่อมต่อกันนะคะจากนั้นโซ่ขึ้นไป3 โซ่ตรงนี้จะได้2 หลักโซ่2ถักเหมือนเดิมเลยนะคะเพียงแต่เราจะมาจบแถวตรงนี้เท่านั้นเองพอเราจะจบแถวตรงที่เชื่อมต่อดอกกันพอดีนะคะให้สังเกตดูจากนั้นก็ถักไปเหมือนเดิมเลยค่ะช่วงลายนะคะถักไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามต้องการเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะก็จะอยู่ประมาณลูกสับปะรด4 ถึง 5 ลูกเราจะนับลงแบบนี้นะคะ1 2 3 4แบบนี้นะคะจากตรงนี้ไปนะคะนับไปอีกประมาณ4 ลูกนะคะหรือใครจะทำให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะตัวเสื้อค่ะพอได้ความยาวตามต้องการแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะเพราะว่าเราจะไปถักลายริมตรงจบงานตรงชายเสื้อแล้วก็เราจะถักเก็บงานแบบนี้นะคะแขนอันนี้เก็บไว้1 ข้างนะคะเพื่อให้ดูว่าความต่างกันเป็นยังไงนะคะเห็นความกว้างไหมคะก็จะต่างกันนะคะแล้วก็เก็บคอนะคะพอได้ความยาวตามต้องการแล้วเดี๋ยวก็มาถักกันต่อค่ะค่ะหลังจากที่เราถักได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะจะมีลูกสับปะรดที่เราถักลงไปนะคะจะมี1 2 3 4 ลูกนะคะแล้วก็ต่อด้วยอีกครึ่งลูกก็จะเป็นลูกที่5ทีนี้เราจะจบงานแล้วนะคะดูตอนที่เราจบแถวเราจบแถวแบบนี้นะคะหน้างานจะเป็นแบบนี้นี่เราก็เลื่อนห่วงไปถักตามนี้เลยค่ะตรงนี้เราจะไม่เพิ่มเป็นลายสับปะรดแล้วนะคะเราจะจบงานตรงนี้เลยนะคะก็จะยังเหลืออีก2 แถวมาดูการถักนะคะลายของเขาก็จะยังอยู่แบบแถวนี้นะคะเหมือนกันเลยถักไปนะคะถักลายตามนี้เลยค่ะคุณป้าจะทำให้ดู1 ช่วงลายนะคะนี่คือ1 ช่วงลายค่ะเราจะถักแบบนี้ไปนะคะตรงนี้เราจะมาจบแถวเราก็ถักลายแบบนี้ตรงนี้ขึ้นมาอีก1 ลายนะคะพอมาจบตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลายตรงนี้นะคะตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวพอจบแถวนี้แล้วมาเจอกันก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะแล้วก็ถักมาถึงจะจบแถวอีกแล้วนะคะ
มาดูแถวสุดท้ายกันค่ะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางแล้วก็โซ่1ถัก x 1ครั้งนะคะแล้วก็โซ่3ทีนี้โซ่3เราจะลงทุกห่วงเลยนะคะอันนี้เป็นแถวสุดท้ายเราจะจบแถวง่ายๆด้วยลายง่ายๆแบบนี้นะคะเหมือนเช่นเคยค่ะคุณป้าก็ถักให้ดู1ช่วงลายนะคะจะได้งานแบบนี้นะคะจบแถวแบบนี้เลยพอถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปถักตรงลายริมนะคะจบแถวแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะค่ะพอเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้างานก็จะได้ลายแบบนี้นะคะต่อไปเราจะมาถักเก็บลายตรงคอแล้วก็ตรงวงแขนนะคะรอบแขนเลยเราจะถักลายแบบนี้นะคะตรงคอก็ถักเหมือนกันเลยคุณป้าจะทำให้ดูตรงช่วงแขนอีกข้างหนึ่งนะคะเพราะว่าคอกับแขนเขาก็ถักเหมือนกันเนาะมาดูเลยค่ะตอนที่เราไม่ได้ถักงานเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มตรงใต้รักแร้เลยนะคะตรงนี้เลยเริ่มตรงที่มันมีโซ่5นะคะที่เราถักตอนแรกๆนะคะเราจะใช้ไหมสีเดียวกันนะคะกับตรงที่เราเริ่มตรงนี้ถัก x นะคะโซ่3ก็จิ้มลงที่เดิมทั้งหมดจะมี3หลักทั้งโซ่แล้วก็โยงมาตรงที่มีโซ่5ตรงนี้หน้างานจะเป็นแบบนี้นะคะเริ่มใหม่เลยโซ่3ถักเหมือนเดิมค่ะให้ได้3หลักทั้งโซ่แล้วก็โยงมาปลายริมเราก็ง่ายๆแบบนี้นะคะถักไปจนรอบเลยนะคะเดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้เรามาเจอกันนะคะเพราะว่าจะมีอีกรอบหนึ่งเราจะถัก2รอบนะคะทั้งคอแล้วก็แขนค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะลายริมรอบแรกก็จะจบแถวแล้วนะคะมาดูตรงที่เราจะจบแถวที่เราถักตัวสุดท้ายนะคะที่มีโซ่5เราจะเห็นว่าเราได้เพิ่มห่วงตรงใต้รักแร้ไว้1ห่วงเราจะไม่ถักนะคะเราข้ามไปเลยข้ามมาตรงที่เราเริ่มต้นนี่นะคะจบแถวตรงนี้เลยค่ะเลื่อนห่วงมา1ครั้งนะคะโซ่3ถักเหมือนเดิมค่ะไปอีก1รอบนะคะเพราะว่าตรงคอเราถัก2รอบแขนก็ต้อง2รอบนะคะตรงบ่าเราจะได้ดูว่าเท่ากันเนาะค่ะไปแบบนี้เลยจนจบแถวนะคะเราก็จะมาจบแถว
ตรงที่เราเริ่มต้นแถวที่2นี้นะคะ คุณป้าจะทำให้ดูเท่านี้นะคะ มาดูตรงที่เราถักเสร็จเรียบร้อยเขาจะได้งานแบบนี้นะคะ แล้วก็แขนเสื้อตัวนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะบอกว่าตัวที่เป็นตัวอย่างสีน้ำตาลนะคะเขาจะตัวเล็กกว่าตัวนี้ ถ้าอยากให้ตัวเล็กเราจะต้องถักลูกสับปะรดจากข้างบนค่ะลงมาแค่4 ลูกนะคะ แล้วก็ต่อลงมาข้างล่างเลยนะคะถักวิธีถักเหมือนกันเลยค่ะเพียงแต่เราลดหรือเพิ่มจำนวนความยาวลงนะคะตรงที่เราเริ่มต้นก็จะได้เสื้อตัวเล็กลงเราอยากได้ตัวใหญ่เราก็เพิ่มจำนวนสับปะรดลูกสับปะรดให้มากขึ้นนะคะค่ะเสื้อตัวนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ